อัปเดตล่าสุดค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ 19 พฤศจิกายน 2568 บริเวณประเทศไทยตอนบนรับมืออุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงหวบ5-7 องศาเซลเซียส ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีก 4-6 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียส ลมหนาวจะพัดแรงตลอดทั้งวัน ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมทั้งให้